หากท่านฝึกทักษะนี้ความสำเร็จและความก้าวหน้าในชีวิตจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดครับนั่นคือทักษะการเล่าเรื่องครับ The storytelling ทุกอย่างในชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานคือเรื่องของการขายและการขายที่จะส่งพลังได้จะต้องเกิดขึ้นผ่าน storytelling คำถามที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือแล้วถ้าเราต้องการฝึกทักษะการเล่าเรื่องให้ทรงพลังเราจะฝึกได้อย่างไรนี่เป็นที่มาของคอร์สออนไลน์ของ The Library ครับ The Master of Empowerment Storytelling คู่มือจิตวิทยาการสื่อสารให้เข้าถึงใจคนหากคุณผู้ฟังท่านไหนต้องการเรียนรู้เรื่องของ Storytelling กับทาง The Library เลยและตัวผมเองนะครับเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่คอร์สออนไลน์ The Master of Empowerment Storytelling ครับเรียนเชิญทุกท่านและไว้เราเจอกันนะครับในพาร์ทต่อของวิธีชนะทุกข์และสร้างสุขของคุณเดล คาร์เนกีครับในพาร์ทนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเอาชนะทุกคำวิพากษ์วิจารณ์หรือแม้แต่การเอาชนะภาวะหมดไฟในการทำงานครับคุณผู้ฟังในพาร์ทที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการสร้างสุขขั้นพื้นฐานในชีวิตแต่ก็ต้องยอมรับว่าถึงแม้ทุกท่านจะเรียนรู้ทุกอย่างในหนังสือเล่มนี้ไปแล้วมันก็จะยังมีอุปสรรคบางอย่างที่ทำให้คุณเจอความทุกข์อยู่ดีในพาร์ทนี้แหละครับจะเป็นบทสรุปส่วนสุดท้ายของหนังสือ How to Stop Worrying and Start Living ครับผมจะมาเริ่มที่เฟสที่1ก่อนวิธีอยู่เหนือทุกคำวิพากษ์วิจารณ์ครับ Be above every criticism ทุกท่านเชื่อไหมครับถ้ามีใครมาถามผมว่าทำอย่างไรจึงจะไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากผู้อื่นคำตอบง่ายมากเลยครับ impossible ครับ impossible เป็นไปไม่ได้เลยในทุกวันนี้ที่ผมทำพอดแคสต์อยู่ผมนี่เอาหน้าออกกล้องผมก็ต้องยอมรับครับว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คุณผู้ฟังก็เช่นกันในวันที่คุณทำงานในวันที่คุณมีความฝันต้องการลงทุนลงแรงเพื่อที่จะประสบความสำเร็จยังไงคุณก็หลีกเลี่ยงคำวิพากษ์วิจารณ์ไม่พ้นแต่คำถามก็คือแล้วเราต้องรับมือกับคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรล่ะเพราะบางคำพูดบางคำวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ได้มาในรูปแบบของความสร้างสรรค์แล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกเครียดไปทั้งวันก็ยังได้ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะเอาคู่มือให้คุณผู้ฟังเอาไปรับมือกับ criticize หรือคำวิพากษ์วิจารณ์กันข้อแรกครับไม่มีใครเตะสุนัขที่ตายแล้วแต่จริงๆในหนังสือเล่มนี้ครับเขียนไว้เลยไม่มีใครเตะหมาที่ตายแล้วคุณผู้ฟังลองจินตนาการว่าสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ผมกำลังสื่อความหมายว่าอะไรไม่มีใครเตะหมาที่ตายแล้วผมจะอ่านส่วนหนึ่งในหนังสือให้คุณผู้ฟังนะครับคำตำหนิติเตียนที่ปราศจากความเป็นธรรมมักจะแปลงมาจากความรู้สึกยกย่องสรรเสริญในหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกเลยว่าหากหมาตัวใดเกิดมีความสำคัญขึ้นมาคนก็อยากจะเตะมันมันเป็นภาพสะท้อนที่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีคุณค่าอะไรก็ไม่มีใครมาวิพากษ์วิจารณ์คุณหรอกหากคุณเป็นยกตัวอย่างนะเป็นสุนัขที่ตายแล้วก็จะไม่มีใครสนใจคุณแต่พอคุณมีชีวิตขึ้นมาคุณมีความปรารถนาดูมีความสำเร็จขึ้นมายังไงก็จะมีคนมาเตะคุณซึ่งนั่นหมายความว่าบางทีมันอาจจะเป็นภาพสะท้อนคุณเริ่มประสบความสำเร็จขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วคุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับในวันที่เราประสบความสำเร็จหรือลองดูใครก็ได้ครับที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มักจะต้องเจอคำวิพากษ์วิจารณ์แต่คนที่ไม่ทำอะไรเลยถ้าเป็นภาษาไทยก็คือมันอาจจะหยาบนิดนึงนะครับไม่ทำจุดๆอะไรเลยเขาก็จะไม่โดนวิพากษ์วิจารณ์อะไรแต่แน่นอนครับเราทุกคนต่างปรารถนาประสบความสำเร็จอยากจะมีความสุขในชีวิตนี่คืออีกภาพสะท้อนหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ดีหากคุณกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์และส่วนนี้คุณเดล คาร์เนกีเขาเขียนไว้ดีมากครับหากคุณถูกเตะหรือถูกวิพากษ์วิจารณ์ขอให้จำไว้อย่างหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าคนที่กำลังกระทำสิ่งนั้นกับคุณเขาเกิดความต้องการที่จะเป็นคนสำคัญตามท่านบ้างและมักจะหมายความว่าท่านประสบความสำเร็จและความก้าวหน้าในบางสิ่งบางอย่างซึ่งควรที่จะได้รับความสนใจครับมีคนอยู่เป็นอันมากแสดงออกมาซึ่งความรู้สึกพอใจชนิดป่าเถื่อนหรือการกล่าวร้ายผู้อื่นแก่ผู้ฉลาดปราดเปรื่องในการศึกษาดังนั้นครับเมื่อคุณกำลังเจอวิพากษ์วิจารณ์ขอให้พึงระลึกไว้ว่าไม่มีใครเตะหมาที่ตายแล้วหากคุณกำลังโดนเตะนั่นหมายความว่าคุณเริ่มประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งแล้วนั่นเองข้อที่2จงทำในสิ่งที่คุณเชื่อว่าถูกและมีคุณธรรมครับตรงนี้ผมสรุปได้ครับเป็นอีกข้อหนึ่งที่ให้กำลังใจคุณผู้ฟังได้ดีมากสมมติคุณผู้ฟังกำลังทำอะไรสักอย่างแล้วคุณโดนดูถูกโดนดูหมิ่นแต่ถ้าคุณรู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่คุณทำมันคือสิ่งที่ถูกต้องมันคือสิ่งที่จะกลายเป็นคุณค่าของชีวิตในอนาคตไม่ต้องสนใจครับลงมือทำต่อไปเพราะจำได้ไหมครับว่าวิธีหลีกเลี่ยงคำวิพากษ์วิจารณ์คืออะไรครับ
impossible ครับมันเป็นไปไม่ได้ดังนั้นหากคุณผู้ฟังมีความฝันและเชื่อว่านั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริงมันก็ไม่มีเหตุผลที่คุณจะล้มเลิกเพียงเพราะว่ามีใครบางคนมาบอกคุณว่ามันเป็นไปไม่ได้เท่านั้นเลยครับข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทรงพลังมากนะครับพออ่านมาถึงข้อนี้ทำให้ผมนึกถึงส่วนหนึ่งของหนังสือ Courage to be Disliked ครับหรือกล้าที่จะถูกเกลียดผมอยากให้คุณผู้ฟังลองแยกแยะอย่างหนึ่งครับหากคุณเป็นคนที่กลัวคำวิพากษ์วิจารณ์หรือเป็นคนที่รู้สึกแย่เวลาที่มีคนมาบอกว่าคุณอาจจะทำไม่ได้หรือมาดูถูกคุณสมมติคุณผู้ฟังมีการกระทำหนึ่งอยู่ต้องการทำสิ่งนี้ให้สำเร็จลองถามตัวเองดูว่าหากสิ่งที่คุณทำมันเกิดผลลัพธ์ขึ้นมาใครเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบผลลัพธ์นั้นหากคำตอบที่มันเกิดขึ้นก็คือมีแค่คุณคนเดียวที่จะต้องรับผิดชอบผลจากการกระทำนั้นที่เหลือครับใครจะมาพูดจาอะไรกับคุณใครจะมาดูถูกคุณไม่ใช่ธุระของคุณแล้วครับเป็นธุระของเขาธุระของคุณก็คือจดจ่อกับงานที่อยู่ตรงหน้าแล้วทีนี้แหละครับมันคือสิ่งที่เรียกว่าการแยกแยะธุระของตัวเองและของผู้อื่นออกจากกันหากคุณแยกแยะ2 อย่างนี้ออกจากกันได้คุณจะอยู่เหนือคำวิพากษ์วิจารณ์ครับดังนั้นผมจะอ่านส่วนนี้ให้คุณผู้ฟังเมื่อครั้งสงครามกลางเมืองลิงคอล์นถึงกับเป็นโรคประสาทชนิดหมดกำลังครับเพราะเขาถูกคำตำหนิติเตียนของประชาชนทั้งกล่าวด่าขุนศึกเองก็ด่าอับราฮัมลิงคอล์นแต่เขาพูดว่าถ้าข้าพเจ้าเพียงแต่อ่านจดหมายที่เล่นงานข้าพเจ้าอย่างอึกระทึกคึกโครมไม่ถึงกับตอบข้าพเจ้าเห็นว่าจะไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้วพูดง่ายๆก็คืออับราฮัมลิงคอล์นเขาบอกว่าหากข้าพเจ้าจะต้องมาบริหารบ้านเมืองแต่เอาเวลาเนี่ยไปสนใจแต่คำวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ในทางที่ข้าพเจ้าเห็นว่าเหมาะสมที่สุดและดีที่สุดและข้าพเจ้าจะยังคงปฏิบัติต่อไปโดยมิได้ลังเลจนถึงขั้นสุดท้ายถึงแม้ว่าจะถูกด่าจะถูกตำหนิแต่อับราฮัมลิงคอล์นครับรู้แล้วว่ามันคือสิ่งที่จะต้องทำมันคือวิสัยทัศน์ระยะยาวแล้วน้อยคนที่จะมองเห็นดังนั้นอับราฮัมลิงคอล์นจึงเขียนไว้ว่าทีนี้ใครจะด่าหรือว่าข้าพเจ้าอย่างไรก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรต่อให้มีเทวดาสัก10 องค์มาสบทสาบานว่าข้าพเจ้าถูกแต่ถ้าหากสิ่งที่ข้าพเจ้าทำเป็นสิ่งที่ผิดมันก็ไม่อาจเปลี่ยนสิ่งที่ผิดให้เป็นสิ่งที่ถูกได้ดังนั้นครับคุณผู้ฟังย้ำอีกครั้งจงกระทำในสิ่งที่ท่านเห็นว่าดีที่สุดครั้นแล้วก็หนีออกจากคำวิพากษ์วิจารณ์กางร่มเพื่อป้องกันคำวิพากษ์วิจารณ์ไปเลยครับแยกธุระของพวกเขามันไม่ใช่ธุระของคุณที่จะไปสนใจคำดูถูกหรืออารมณ์ด้านลบของผู้อื่นนี่คือข้อที่2นะครับข้อที่3จงเข้าหาคำตำหนิอย่างตรงไปตรงมาครับคุณผู้ฟังจะรู้สึกเจ็บใช่ไหมครับถ้าคุณทำอะไรสักอย่างแล้วมีคนมาตำหนิคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำงานผมพอจะเข้าใจความรู้สึกนั้นครับแต่วิธีแก้อย่างหนึ่งที่จะทำให้คุณไม่โกรธคำวิพากษ์วิจารณ์ครับก็คือคุณวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองคุณเดลคาร์เนกี้เขาบอกไว้เลยว่าสมมติว่าคุณทำอะไรผิดคุณจะต้องเป็นคนแรกครับที่ไปบอกว่าคุณทำผิดไปสารภาพผิดนั่นเองแล้วทีนี้แหละครับเมื่อคุณสามารถสารภาพความผิดของตัวเองได้อีกฝ่ายหนึ่งก็จะรู้สึกเห็นอกเห็นใจคุณรู้สึกอยากที่จะให้อภัยคุณมากขึ้นหรือถ้าคุณผู้ฟังทำอะไรสักอย่างแล้วรู้สึกว่าคุณทำได้ดีกว่านี้ลองขอคำแนะนำจากเขาขอคำตำหนิจากเขาแล้วเจ้าคำตำหนิที่คุณเป็นคนขอเองมันจะไม่ทำให้คุณเจ็บเท่ากับโดนคนอื่นเดินมาตำหนิโดยตรงครับแล้วคำตำหนินั้นมันมักจะเป็นการตำหนิเพื่อก่อไม่ใช่ตำหนิเพื่อที่จะฉุดรั้งหรือทำให้คุณไม่ได้เก่งขึ้นตรงนี้แหละครับเป็นข้อที่สำคัญมากจงเดินหน้าเข้าหาคำตำหนิอย่าตรงไปตรงมาเพราะคุณหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ไม่ได้ครับแต่ถ้าคุณเดินเข้าหาคุณจะเก่งขึ้นคุณจะกดทับอัตตาหรืออีโก้ของตัวเองได้ด้วยนั่นเองนี่คือข้อที่3ที่เรามาพูดคุยกันจงเดินหน้าเข้าหาคำตำหนิอย่าได้หวาดกลัวสิ่งนี้เพราะสิ่งนี้นี่แหละจะทำให้คุณถ่อมตัวแล้วพัฒนาตัวเองไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นต่อไปเราจะมาพูดถึงเฟสที่2กันหลักการที่จะทำให้ท่านอยู่รอดจากความทุกข์และทำให้จิตใจท่านมีกำลังครับในข้อนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการเอาชนะสภาวะหมดไฟไหนคุณผู้ฟังในที่นี้มีใครรู้สึกหมดไฟในการทำงานบ้างไหมครับมันเป็นความรู้สึกที่ทรมานใช่ไหมครับตื่นเช้าขึ้นมาก็รู้สึกว่าจะต้องไปทำสิ่งนี้อีกแล้วหรอจะต้องไปทำงานจะต้องไปรถติดจะต้องไปถูกความกดดันในที่ทำงานอีกแล้วหรอบางทีปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่สถานการณ์ภายนอกจริงๆก็ได้ครับแต่มันอยู่ที่การบริหารจัดการสภาวะภายในของตัวเองจำเรื่องของความสุขได้ไหมครับความสุขเป็นเรื่องของสภาวะไม่ใช่สถานการณ์ซะทีเดียวดังนั้นผมจะนำบทเรียนนี้มาให้คุณผู้ฟังเอาชนะสภาวะหมดไฟแล้วยังรักษาขวัญกำลังใจของตัวเองไว้ได้ข้อที่1จงพักผ่อนก่อนที่ท่านจะเหนื่อยล้าครับ
คุณเดลคาร์เนกีนะครับเขาบอกว่าคุณไม่ควรที่จะทำงานหามรุ่งหามค่ำจนหมดแรงแต่คุณควรทำงานระดับหนึ่งแล้วรู้ตัวว่าถ้าเกินไปกว่านี้มันจะเกินลิมิตเมื่อถึงจุดนั้นแหละครับพักครับพักเลยเพราะถ้าคุณฝืนต่อไปเดี๋ยวคุณก็หมดไฟแล้วพอคุณหมดไฟคุณจะไปทำอะไรต่อมันก็ยากขึ้นเป็นร้อยเป็นพันเท่าดังนั้นผมว่าข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่พูดเหมือนง่ายครับแต่บางทีก็จะต้องฝึกผมนึกถึงนิกเซนเลยจงพักผ่อนก่อนที่ท่านจะเหนื่อยล้าผมจะอ่านส่วนหนึ่งให้คุณผู้ฟังนะครับการป้องกันการอ่อนเพลียเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้คุณอยู่ห่างจากความทุกข์เหตุผลที่จะอธิบายออกมานะครับความอ่อนเพลียจะทำให้คุณมีความทุกข์ครับความเหนื่อยล้าความเครียดคุณผู้ฟังสงสัยไหมครับส่วนใหญ่นะครับเราทำงานนั่งอยู่ที่โต๊ะเราก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเยอะแต่ทำไมมันรู้สึกเหนื่อยกว่าการไปวิ่งหรือการไปออกกำลังกายที่ใช้กำลังซะอีกเพราะเราอ่อนเพลียทางสมองครับดังนั้นผู้ศึกษาวิชาแพทย์ทุกคนจะอธิบายให้ท่านรู้ว่าความอ่อนเพลียจะทำให้ภูมิคุ้มกันลดลงและโรคอื่นๆอีกหลายร้อยชนิดเพิ่มมากขึ้นดังนั้นการปกป้องความอ่อนเพลียจึงมักจะปกป้องท่านจากความทุกข์ด้วยเช่นกันกับส่วนนี้ครับเพื่อป้องกันความอ่อนเพลียและวิตกทุกข์ร้อนกฎแรกคือพักผ่อนบ่อยๆครับคำว่าบ่อยๆก็คือสมมติคุณผู้ฟังทำงาน1ชั่วโมงอย่างน้อยขอให้1ชั่วโมงนั้นมันมีช่วงเวลาที่คุณได้พักผ่อนบ้างมันจะคล้ายๆกับปรัชญาของนิกเซนเลยครับที่เขาเรียกกันว่าโพโมโดโรผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่คือสมมุติว่าทำงาน20อีก5นาทีก็พักไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องแตะโทรศัพท์นั่งจ้องนั่งสังเกตสิ่งรอบๆตัวก็ได้มันคือการพักสมองจากการทำงานครับนี่แหละครับคือที่มาของพักบ่อยๆแล้วเท่านี้แหละครับคุณจะมีพลังใจในการทำงานมากขึ้นเพราะบางทีการฝืนมากเกินไปครับถ้าดูในระยะยาวมันอาจจะไม่คุ้มเลยกับการที่คุณได้พักผ่อนข้อที่2จงหาวิธีพักผ่อนขณะปฏิบัติงานครับเพราะส่วนใหญ่เรามักจะเหนื่อยกับการทำงานใช่ไหมครับในข้อนี้ผมจะนำส่วนหนึ่งของหนังสือคุณเดลคาร์เนกีมาอ่านให้ฟังนะครับเขาบอกว่ามีความจริงอันแปลกประหลาดที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งการทำงานใช้สมองอย่างเดียวไม่สามารถทำให้คุณเหนื่อยได้แต่เมื่อไม่กี่ปีมานี้นักวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่งครับพยายามค้นคว้าหาความจริงว่าสมองของมนุษย์จริงๆมีความทนทานสูงมากครับคุณผู้ฟังทนทานขนาดไหนสมมติคุณผู้ฟังทำงานแล้วอ่อนเพลียแล้วรู้สึกว่าโอ้โหวันนี้คุณตัดสินใจเยอะมากเลยสมองนะครับถ้าคุณพักให้เขาสักแป๊บเดียวอีกสักพักหนึ่งคุณจะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมสมองเป็นอวัยวะที่ใช้พลังงานเยอะก็จริงครับแต่ก็ฟื้นฟูตัวเองได้เร็วเหมือนกันครับผมว่าอันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่เปิดสมองผมมากเพราะดังนั้นเชื้อพิษของความอ่อนเพลียเป็นสิ่งที่มักจะติดอยู่ในสมองของเราเพราะเราไม่ค่อยให้เขาได้พักนั่นเองกับอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจครับผมว่าเราควรมาตั้งคำถามมากเลยแล้วเวลาที่เราสมองเหนื่อยเป็นเพราะอะไรเราถึงรู้สึกเหนื่อยขนาดนั้นตัวแปรสำคัญคืออะไรอารมณ์ครับอารมณ์ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่คุณอยู่ในโมเมนต์อารมณ์ด้านลบสมองของคุณจะกินพลังงานเยอะมากและคุณก็จะเครียดคุณก็จะเหนื่อยดังนั้นต้นเหตุที่ทำให้สมองเหนื่อยไม่ใช่มาจากงานครับแต่มาจากอารมณ์และความเครียดของเรานั่นเองเขาเขียนต่อไว้แบบนี้เลยครับจิตแพทย์ที่มีนามโด่งดังที่สุดผู้หนึ่งของอเมริกาครับดรเอบริลเขาบอกเลยว่าคนทำงานนั่งโต๊ะเกือบ100%ที่รู้สึกอ่อนเพลียหรือรู้สึกเหนื่อยไม่ได้เป็นเพราะอ่อนเพลียทางกายแต่เป็นเพราะอารมณ์ของเขาอารมณ์ดังกล่าวครับเช่นความเบื่อหน่ายความหงุดหงิดความรู้สึกฝืนใจความรู้สึกว่าไอ้งานที่ทำมันเป็นงานที่ไร้ประโยชน์ความเร่งรีบก็เป็นนะครับความกระวนกระวายและความวิตกทุกข์ร้อนสิ่งเหล่านี้มีกรณีมาจากอารมณ์อันบันดาลใจให้คนนั่งทำงานเฉยๆเกิดความรู้สึกอ่อนเพลียครับทีนี้มันเลยเป็นเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมการควบคุมอารมณ์ความเครียดของตัวเองมันจึงสำคัญมากเพราะต้นเหตุที่ทำให้คุณเหนื่อยทำให้คุณมีความทุกข์มันก็มักจะมาจากความเครียดและจริงๆนะครับถ้าพูดในเรื่องของแวดวงการทำงานคุณอาจจะไม่ได้เครียดมาจากงานแต่คุณเครียดจากอารมณ์ด้านลบเพราะคนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นครับดังนั้นต้นเหตุอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวงานไม่ใช่เพราะงานเยอะครับแต่เป็นเพราะคุณเครียดนั่นเองข้อที่3ไม่มีมนุษย์คนใดตายเพราะนอนไม่พอแต่มักจะตายเพราะนอนไม่หลับครับข้อนี้เราพูดถึงเรื่องของการนอนครับใช่ครับในคุณผู้ฟังในที่นี้มีใครมีปัญหาเรื่องการนอนบ้างไหมครับในหนังสือของคุณเดลคาร์เนกีครับเขาบอกว่าจริงๆการนอนไม่พออาจจะไม่ได้อันตรายถ้าเทียบกับการนอนไม่หลับเพราะการที่คุณนอนแล้วไม่หลับไม่ว่าคุณจะอยู่บนเตียง8ชั่วโมงหรือ10ชั่วโมงแต่ถ้าคุณไม่หลับเลยนั่นแหละครับเป็นปัญหาที่มันน่ากลัวมากคำถามก็คือเรานอนไม่หลับ
ต้นเหตุเป็นเพราะอะไรบ้างอย่างแรกก็คือคุณอาจจะไม่คุ้นชินกับเวลานอนนั้น2คุณเครียดนั่นเองและถ้าคุณเครียดย้อนกลับไปข้อที่แล้วนะครับ3ก็คือคุณอาจจะไม่ได้มีกิจวัตรที่ทำให้คุณเพลียจนพอถึงหัวถึงหมอนก็นอนไม่หลับหรือคุณอาจจะนอนกลางวันเยอะเกินไปจริงๆมันมีหลายสาเหตุมากเลยครับแต่การนอนไม่หลับเป็นอะไรที่อันตรายมากคุณผู้ฟังน่าจะมีโมเมนต์ที่ว่าคุณเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำแต่3ชั่วโมงก็แล้ว4ชั่วโมงก็แล้วคุณนอนไม่หลับจากที่คุณจะนอนหลับอย่างสบายใจกลายเป็นว่าคุณเริ่มเครียดแล้วพอคุณเริ่มเครียดคุณเริ่มจะบังคับให้ตัวเองนอนหลับผลลัพธ์ก็คือมันบังคับกันไม่ได้ใช่ไหมครับของแบบนี้ดังนั้นวิธีป้องกันทุกข์จากโรคนอนไม่หลับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องฝึกเขาถึงกับเขียนลงไปเลยนะครับในโลกนี้ไม่มีใครทำลายชีวิตของตัวเองด้วยการไม่ยอมนอนครับจะไม่มีใครทำสำเร็จได้เพราะถ้าเราง่วงมากๆเราก็หลับครับผมจำได้เลยว่าตอนที่เจอโมเมนต์ที่ง่วงที่สุดมันทรมานมากครับแค่นั่งก็ยังหลับได้เลยดังนั้นธรรมชาติจะบังคับให้มนุษย์หลับโดยไม่สามารถใช้อำนาจอันแข็งแกร่งฝืนไว้ได้แต่การนอนไม่หลับต่างหากที่มันจะเป็นปัญหาในอนาคตดังนั้นขอให้ท่านเอา5วิธีนี้ไปปรับใช้ในการพัฒนาคุณภาพการหลับของตัวเองครับ 1. ถ้าคุณนอนไม่หลับจงปฏิบัติกับอย่างแซมเมียลอุนเตอร์ไมเออร์เขาลุกขึ้นทำงานหรืออ่านหนังสือจนกระทั่งรู้สึกง่วงครับผมว่าการอ่านหนังสือเวลาที่คุณนอนไม่หลับอันนี้ได้ผลเวลาคุณผู้ฟังรู้สึกว่า20นาทีผ่านไปแล้วคุณไม่รู้สึกง่วงขึ้นเลยลองเปิดไฟสลัวๆครับแล้วก็อ่านหนังสืออย่าเปิดโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวมันจะหนักกว่าเดิมอย่างที่2จงจำไว้ว่าไม่มีใครตายเพราะนอนน้อยไปความรู้สึกเป็นทุกข์ในเรื่องนอนไม่หลับจะเป็นอันตรายร้ายแรงยิ่งกว่าการนอนไม่หลับข้อที่3จงรำลึกถึงเรื่องดีๆบางท่านอาจจะสวดมนต์หรือขอพรจากพระเจ้านะครับพอเราได้สวดมนต์พอเราได้ระลึกถึงสิ่งที่ดีๆในชีวิตมันจะทำให้คุณโอบรับชีวิตมากขึ้นมันช่วยให้คุณมีอารมณ์ที่ดีมากขึ้นนั่นเอง 4. จงพูดกับตนเองให้เข้าภวังค์หรือจะเรียกได้อีกอย่างว่าเป็นการ self talk ครับพูดกับตัวเองเป็นการอวยพรตัวเองพูดว่าเป้าหมายของตัวเองคืออะไรการพูดแบบนี้ครับจะทำให้คุณฝังโปรแกรมบางอย่างไปในจิตใต้สำนึกของตัวเองตอนนอนด้วยในโซเชียลมีเดียนะครับก็จะมีอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเสียงสั่งจิตก่อนหลับหรือก่อนนอนบางท่านก็จะเปิดแล้วก็หลับไปเลยผมไม่รู้ว่ามันได้ผลหรือเปล่านะครับแต่มันก็หลับง่ายดีผมก็เคยเปิดฟังอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันกับข้อสุดท้ายครับจงออกกำลังกายหรือบริหารร่างกายจงออกกำลังให้เหน็ดเหนื่อยซึ่งจะช่วยให้ท่านหลับสบายได้มากขึ้นเพราะแน่นอนครับยารักษาโรคที่ดีที่สุดก็คือการออกกำลังกายและรักษาโรคการนอนที่ดีที่สุดก็คือการออกกำลังกายเพราะคุณเพลียคุณก็อยากนอนพอคุณอยากนอนคุณหัวถึงหมอนแล้วคุณก็หลับได้เลยแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าคนที่หัวถึงหมอนแล้วหลับได้เลยจริงๆเป็นคนน่าอิจฉามากนะครับเพราะบางคนก็มีปัญหาเรื่องนี้ไว้เยอะอยู่เหมือนกันหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากจะเข้าถึงการนอนอย่างลึกซึ้งผมเคยทำคลิป Why We Sleep ไว้นะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้ข้อสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเพราะในเฟสนี้เราพูดถึงเรื่องของป้องกันสภาวะหมดไฟหรือหมดพลังใจใช่ไหมครับต้องยอมรับว่างานที่คุณทำอยู่ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณทำไปทำไมคุณจะหมดไฟได้เร็วมากเพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่างานนั้นมันจะหนักหรือมันจะเบาแต่ถ้าคุณไม่มีปณิธานไม่รู้ว่าเหตุผลที่ทำคืออะไรคุณก็จะอยู่กับมันได้ไม่นานดังนั้นข้อสุดท้ายนี้ครับจงปฏิบัติงานของท่านด้วยปณิธานและศรัทธาครับข้อนี้สำคัญมากก็คือสมมติคุณผู้ฟังมีงานอะไรสักอย่างอยู่สิ่งที่ผมอยากจะขอเลยก็คือเหตุผลที่ผู้คนจะให้คุณค่ากับงานนั้นคืออะไรงานที่คุณทำมันสร้างคุณค่าอะไรให้สังคมได้บ้างเชื่อผมนะครับทุกๆงานที่เราทำด้วยสุจริตใจนะครับมันล้วนจะไปสร้างคุณค่ากับบางสิ่งบางอย่างอยู่เสมอเพียงแค่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ค้นหาในสิ่งนั้นเท่านั้นเองแต่พอคุณค้นหาเจอครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณก็จะรู้เหตุผลคุณจะรู้ว่าคุณตื่นมาทำงานนั้นเพื่ออะไรสุดท้ายนี้ผมจะขอปิดด้วยนิทานเรื่องหนึ่งครับเป็นนิทานที่คลาสสิกและผมเล่าบ่อยมากก็คือมีชายแก่อยู่คนหนึ่งต้องการที่จะหาช่างก่อสร้างมาสร้างคฤหาสน์ของตัวเองเขาต้องการใช้เงินก้อนนี้ไปกับการสร้างคฤหาสน์นะครับแต่เขาไม่รู้ว่าจะหาช่างคนไหนที่ไว้ใจได้บ้างมาสร้างคฤหาสน์นี้เขาก็เลยไปดูที่ไซต์ก่อสร้างเจอช่างก่อสร้างอยู่3คนครับกำลังทำงานของเขาอยู่ซึ่งเป็นการก่ออิฐสักพักครับชายแก่คนนั้นก็อยากรู้ว่าช่างแต่ละคนมีทัศนคติต่อการทำงานอย่างไรเขาก็เลยเดินไปถามช่างคนที่1ครับท่านโอ้นี่ท่านเป็นช่างก่อสร้างที่นี่ท่านกำลังทำอะไรอยู่หรอช่างก่อสร้างคนนั้นก็ตอบว่า
เห็นไหมเนี่ยกำลังก่ออิฐงานก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนก่อมาทั้งวันแล้วอย่ามาถามผมเลยเสียเวลาผมจะทำงานอันนี้คือช่างคนที่หนึ่งช่างคนที่สองครับชายแก่เดินไปหาแล้วก็ถามว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่หรอช่างคนที่สองก็บอกว่าอ๋อเรากำลังก่อกำแพงอยู่ก็ทำเพื่อเงินนะเนาะมันช่วงนี้จะต้องทำงานหาเงินไปเลี้ยงครอบครัวไปจุนเจือแต่เดี๋ยวเราก็ได้โบนัสแล้วเราขอทำงานก่อนนะชายแก่ฟังนั้นก็รู้สึกโอเคเข้าใจได้ก็เลยเดินไปหาช่างคนที่สามครับช่างท่านกำลังทำอะไรอยู่หรอช่างคนที่สามก็บอกว่าอ๋อผมกำลังสร้างบ้านที่สวยงามหลังหนึ่งครับบ้านหลังนี้ผมเห็นภาพครอบครัวหนึ่งจะต้องมาอาศัยอยู่จะต้องรู้สึกดีที่ได้อยู่ในบ้านแห่งนี้ผมเห็นภาพเลยว่าบ้านแห่งนี้จะต้องเป็นสถานที่ที่เป็นสัญลักษณ์ของความอบอุ่นและผมกำลังเป็นส่วนร่วมที่จะสร้างความอบอุ่นนั้นให้กับครอบครัวนั้นผมรู้สึกดีมากเลยครับที่ได้ทำงานนี้พอชายแก่ฟังแบบนั้นครับก็รู้สึกตื้นตันใจเลยครับถ้าเป็นคุณผู้ฟังอยากร่วมงานกับช่างก่อสร้างคนไหนครับและคุณคิดว่าช่างก่อสร้างคนไหนจะมีความสุขกับงานที่ตัวเองทำมากที่สุดแน่นอนครับเราทุกคนตอบได้เลยต้องเป็นช่างคนที่สามอย่างแน่นอนถึงแม้เขากำลังก่ออิฐเหมือนกันเลยแต่ด้วยความที่ทัศนคติมันไม่เหมือนกันความรู้สึกอารมณ์ความสุขและความทุกข์มันก็เลยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจงเป็นช่างคนที่สามครับจงรู้ปณิธานรู้วิสัยทัศน์ในสิ่งที่คุณกำลังทำและคุณจะกลายเป็นช่างที่มีมูลค่าที่แพงที่สุดไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ก็ตามนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ผมนำมาฝากให้คุณผู้ฟังนะครับหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆท่านได้และเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังต้องการเรียนรู้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้อย่างลึกซึ้งนะครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากที่จะเรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับหนังสือบทเรียนการพัฒนาตัวเองแบบลึกซึ้งคุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างมีคุณผู้ฟังหลายท่านให้การสนับสนุนมาดีมากแล้วก็ในนั้นมีคอนเทนต์ที่ผมไม่ได้ทำลงช่องหลักบางอย่างก็เป็นศาสตร์ลับนะครับหากคุณผู้ฟังต้องการเรียนรู้สามารถดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยครับและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ